มาครับวันนี้เรามาทำยำขนมจีนปลาทูทอดกันดีกว่าหิวมากเลยเลื่อนต๊อกไปเจอคลิปยำขนมจีนแต่แถวบ้านเราไม่มีขายเลยต้องมาทำกินเองสูตรที่ผมทำง่ายๆเลยน้ำปลาน้ำตาลปี๊บน้ำปลามะนาวพริกป่นผง MSG ส่วนผักของเราก็แค่ถั่วฝักยาวจากนั้นก็ปลาทูทอดโจกและนี่เป็นคลิปแรกเลยที่ผมจะได้เปิดหน้าตัวเองปกติจะใส่หน้ากากโจรตอนนี้อยากเปิดหน้าตัวเองปกติเป็นอินโทรเวิร์ตมากโคตรอายกล้องเลยครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผมจะกล้าถ่ายคลิปหน้าตัวเองต่อหน้ากล้องเขินนะกว่าจะถ่ายเสร็จเผื่อวันไหนดังขึ้นมาทุกคนจะได้จำหน้าผมได้ไงอยากเป็นคนดังจังเลยอยากให้มีผู้ติดตามเยอะๆครั้งแรกที่ผมถ่ายคลิปนะผมจะใส่หน้ากากเพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่มั่นใจในหน้าตาตัวเองผมเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองเขินอายมากพอถ่ายมาเรื่อยๆผมก็เริ่มก้าวข้ามสิ่งที่ผมกลัวและอยากจะลองทำสิ่งแปลกใหม่ที่ตัวเองไม่เคยคิดจะทำสุดท้ายก็ต้องลองเริ่มทำและนี่แหละยำขนมจีนของเราเสร็จแล้วไปกินกันดีกว่าNice